สวัสดีครับคลิปนี้พามาดูระบบโซลาร์เซลล์แบบบ้านๆที่ผมใช้อยู่นะครับอันนี้ก็ทำเองทั้งหมด 100% นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองว่าจะติดโซลาร์เซลล์ดีไหมก็คลิปนี้ขออนุญาตเอามาเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะเล่าไปเรื่อยๆนะให้ดูภาพรวมก่อนนะครับของผมใช้งานอยู่แบบนี้บ้านๆมากๆจะมีระบบโซลาร์เซลล์ที่รับไฟจากแสงอาทิตย์ด้านนอกนะครับเข้ามายังโซลาร์ชาร์จเจอร์ตัวนี้ที่เป็น Power MR นะครับคลิปนี้ก็จะขอพูดไปเรื่อยๆเล่าประสบการณ์เล่าการติดตั้งนะครับก็จะมีตู้ไฟเล็กๆมีสายไฟโยงเข้ามาจะมีแบตเตอรี่อยู่2ชุดนะครับตัวนี้เป็นชุดแรกผมก็ขออนุญาตเอาออกนิดนึงนะครับแบบนี้เลยค่อนข้างจะดูบ้านๆจริงๆสำหรับท่านใดที่กำลังจะติดตั้งก็พยายามลองดูนะครับว่าคุ้มค่าหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่ามันคุ้มค่ากับผมไหมนะครับชุดนี้ติดตั้งมาเกือบจะ2ปีนะครับตั้งแต่ประมาณกรกฎาคม24นะครับก็ประกอบเองตัวนี้เป็นแบตเตอรี่120แอมป์ก็8ก้อนนะครับเป็น24โวลต์ความจุก็120แอมป์นะครับนี่นะชุดใหญ่นี่นะแล้วก็จะมีแบตเตอรี่ที่เป็นยี่ห้อเดียวกันกับตัว Solar Charger Power MR ผมก็สั่งซื้อตัวนี้มาประมาณ10,000นะครับตัวนี้เป็น100แอมป์25.6โวลต์ก็คือ24โวลต์นะครับลิเธียมฟอสเฟตทั้งคู่เพราะว่าผมติดตั้งในบ้านนะตัวนี้คือในบ้านเพื่อที่จะพยายามคิดในแง่ของเปลวไฟนะครับถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านอาจจะมีควันได้แต่ไฟไม่ลุกเนี่ยผมก็รู้สึกสบายใจละก็เลยเอามาไว้คู่แบบนี้ตัวนี้เป็นไม้ด้วยซ้ำนะโต๊ะตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่พยายามป้องกันเรียบร้อยแล้วนะครับอัปเกรดตัวนี้จะเป็นเหล็กตัวเนี้ยเพื่อที่จะถ้าเกิดว่ามีไฟลุกมีความร้อนเหล็กมันก็ทนได้นะครับตัวนี้พ่วงการแบบขนานสังเกตดูเนี่ยครับตัวนี้ขั้วบวกดึงมาข้างล่างเดี๋ยวผมจะไล่ให้ชมทีหลังอีกทีหนึ่งยาวๆเลยตัวนี้พ่วงกันขั้วบวกนะครับพ่วงกับขั้วบวกของตัวนี้หมายความว่าแบตเตอรี่ชุดนี้ขนานกันเหมือนเราต่อผ่านแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆเนี่ยครับพ่วงกันเลยแดงชนแดงซึ่งแดงตัวนี้ก็จะมาจากตัวที่เป็น power supply เป็น switching power supply ด้านล่างตัวนี้นะครับจ่ายไฟกลางคืนถ้าไฟไม่พอเดี๋ยวเรามาดูกันทั้งหมดเลยเริ่มแรกผมจะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดนะเมื่อสักครู่คือเกริ่นนำนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าท่านใดที่กำลังจะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เองแบบบ้านๆทำเองนะก็ไม่ยากเกินไปแต่คุณจะต้องเรียนรู้และแยกแยะสัดส่วนชิ้นส่วนแต่ละกลุ่มออกมาอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำแค่ไหนบ้างผมทำมาเรื่อยๆแล้วก็อัปเกรดมาเรื่อยๆก็เลยเห็นภาพรวมทั้งหมดก็อยากจะเอามาแนะนำตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้ปรับแรงดันนะครับเขาเรียกว่า stabilizer เป็นยี่ห้อเซอร์คอนนะครับแล้วก็ด้านล่างสังเกตดูฝุ่นเยอะมากเลยผมไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละเซตนี้เป็นชุดการควบคุมการเชื่อมต่อแล้วก็มีตัว ATS อยู่ตรงนี้ด้วยเป็นตัว ATS ที่ผมเคยแนะนำไปเอาไว้สลับทางไฟด้านนี้มาก็กลับมาใช้ไฟหลักถ้าไฟหลักดับก็ไปใช้ไฟสำรองประมาณนี้ปุ๊บปั๊บเองอัตโนมัติแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์ควบคุมจะเป็นต่ำตัดเต็มต่อนะครับตัวนี้เอาไว้ควบคุมสวิตช์แล้วก็สลับทิศทางตัวนี้เป็น ATS 220โวลต์ลองย้อนหลังกลับไปดูคลิปที่ผมเคยรีวิววิธีใช้วิธีเชื่อมต่อไว้ก็ได้ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เป็นเซตทั้งหมดเลยนะครับเผื่อท่านใดที่กำลังจะทำเองนะเดี๋ยวไปดูแผงโซลาร์เซลล์ด้านนอกกันผมใช้แผงโซลาร์ ppm 610 วัตต์จำนวน3แผงต่ออนุกรมกันนะครับได้ 1,800 วัตต์โดยประมาณแล้วก็ประมาณ130กว่าโวลต์นะติดตั้งไว้แบบนี้แล้วก็เชื่อมสายเข้ามานะครับผมใช้ท่อสีขาวเพื่อปกป้องความร้อนให้สายไฟนะครับแล้วก็มีเดินสายกาวด้วยนะสายกาวจะเดินเชื่อมลงดินหน้าบ้านแล้วก็เชื่อมกับกราวของโซลาร์ชาร์จเจอร์ข้างในบ้านด้วยนะครับ
สายไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์จะเข้ามาในท่อนี้นะครับพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นสายดำแดงคู่นี้นะนี่เป็นสายไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์นะครับสูงสุด 1,800 วัตต์นะครับประมาณสัก136 โวลต์ถ้าผมจำไม่ผิดนะเข้ามาตรงนี้ขึ้นมาข้างบนนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาผ่านเบรกเกอร์นะครับตัวนี้เป็น DC เบรกเกอร์ที่เขาเขียนเอาไว้50 แอมป์นะครับขึ้นมาตรงนี้ผ่านออกมาเป็นดำแดงเส้นนี้นะครับแล้วก็ผ่านขึ้นมาตรงนี้นี่ต้องดูคุณสมบัติของโซลาร์ชาร์เจอร์ที่คุณใช้ผมใช้ Power MR ตัวนี้จะรับได้สูงสุด 3,200 วัตต์นะ 3.2K นะครับคุณก็ซื้อโดยประเมินจากแผงที่คุณมีแผงผมเนี่ย 1.8K 1.8 กิโลวัตต์แต่ผมซื้อเครื่องที่ทำงานได้1เท่าเพราะว่าน่าจะทนกว่านะครับใช้งานแค่ 50% กำลังวัตต์จากแผงมาแค่ 1,800 แต่เครื่องเนี่ยรับได้สูงสุด 3,200 นะครับก็ประมาณนี้ถือว่าก็น่าจะใช้งานทนยาวๆผมใช้มา2 ปีแล้วยังนิ่งอยู่นะครับไฟเข้าตรงนี้สังเกตดูด้านล่างที่เขาบอกว่า PV นะครับเข้าบวกกับลบเนี่ยตามนี้สเปคก็อยู่ด้านข้างนะครับเปิดไว้อยู่สังเกตดูฝุ่นจับเคลอะหมดเลยนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้ที่ผมอธิบายแบบนี้คือผมติดตั้งไปแล้วนะครับตอนที่คุณติดตั้งเนี่ยคุณจะต้องมีแบตเตอรี่ก่อนถ้าจะให้ดีสุดคือก่อนประกอบก็ต้องบาลานซ์ให้เรียบร้อยประกอบเสร็จให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นก็เอามาเชื่อมต่อนะครับไฟขั้วบวกแล้วก็ไฟขั้วลบที่มาจากตัวนี้นะครับเป็น BMS เข้ามาคุณก็จะต้องต่อสายตัวนี้ที่เห็นเป็นสายไฟเข้าก็คือแดงดำบวกลบนะครับแดงดำเข้ามาตรงนี้นี่คือเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เราก็ต่อแบตเข้ากับ Power MR ตัวนี้เป็นไฟแบตเตอรี่สังเกตดูเห็นไหมครับแบตเตอรี่นะพอแบตเตอรี่เข้ามาเขาก็จะสามารถเปิดเครื่องได้วิธีตั้งค่าก็อยู่ในคลิปที่ผมแนะนำไปหลายคลิปเลยเป็นวิธีการตั้งค่าของตัวนี้ตอนนี้สังเกตดูเครื่องก็ทำงานอยู่นะครับดูตรงนี้สักนิดหนึ่งสังเกตดู230 โวลต์นะครับเอาท์พุตก็คือไฟเข้าบ้านนั่นเองคุณสามารถที่จะกดตรงนี้ได้เนี่ยเขาก็จะเห็น50 เฮิร์ตซ์ไฟเข้าบ้านนะครับเอาท์พุตก็อยู่ที่การจ่ายไฟจากแผงมา135 โวลต์นะครับสังเกตดู PV นะแล้วก็ 4.5 แอมป์ที่ชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปนะครับตอนนี้แผงรับอยู่ที่628 วัตต์เพราะว่าเย็นแล้วประมาณบ่าย4 โมงกว่าแล้วนะตอนนี้นะปกติมันจะอยู่ประมาณ 1,500 วัตต์ถึง 1,800 นะครับแบตเตอรี่15 แอมป์ก็คือชาร์จแบตที่15 แอมป์โดยประมาณนะครับชาร์จแบตที่400 วัตต์นะครับอันนี้นะแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 26.8 จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแบตมันทนเพราะว่าผมไม่เคยชาร์จขึ้นไปเกิน28 โวลต์เพราะว่าแบตเตอรี่ผมมันเยอะแต่ว่าตัวแผงโซลาร์เซลล์แค่ 1,800 วัตต์เองนะครับมันชาร์จได้สูงสุดรู้สึกจะประมาณ27 โวลต์กว่าๆปลายๆเท่านั้นเองไม่ถึง29นะแนะนำให้คุณใช้แบตที่เหลือเฟือขนาดใหญ่ไว้ก่อนนะครับบางทีถ้าเกิดว่าแผงคุณเยอะๆแต่คุณใช้แบตน้อยเนี่ยมันชาร์จขึ้นไปมันจะเต็มเร็วพอเต็มเร็วเนี่ยหมายถึงว่าแรงดันในแบตเตอรี่มันเยอะแบตมีโอกาสบวมปริได้ง่ายนะครับแนะนำว่ามีขนาดความจุแบตเยอะๆชาร์จขึ้นไปอยู่ที่28กว่า28.5ไม่เกินแบตจะอยู่ได้นานนะครับนี่เป็นทริคผมนะแล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่านบางคนที่ไปฟัง YouTube มาก็ชาร์จเต็มๆไว้ก่อนชาร์จถึง29 โวลต์แต่ผมไม่เอาผมแนะนำว่าชาร์จขึ้นไม่เกิน 28.5 หรือ 28 โวลต์ก็แล้วแต่นะครับก็โอเคอย่างของผมเนี่ยชาร์จไม่เคยเกิน 28 แบตเตอรี่ก็จะดีมากๆสังเกตดูแบตเตอรี่ผมยังเนียนกริบอยู่เลยนะครับไม่มีบวมไม่มีผิดสังเกตเพราะว่าถ้าเราคิดง่ายๆถ้าเกิดมันชาร์จไปเรื่อยๆสมมติว่าเราเอาน้ำเข้าไปใส่นะครับนี่คือกรอกน้ำสมมติเป็นขวดน้ำถ้าเกิดคุณกรอกมาถึงประมาณเนี้ยมันยังไงแบตก็ทนอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดคุณกรอกเยอะๆดันเยอะๆสุดๆบางทีจนล้นเนี่ยบางทีไอตัวแบตเตอรี่มันมีโอกาสตึงมากแน่นแล้วก็มีโอกาสบวมปริได้ง่ายอย่างของผมเนี่ยไม่บวม
ประกอบยังไงก็อยู่อย่างนั้นเนื่องจากว่าชาร์จไม่เคยเกิน28นะครับพอชาร์จไม่เคยเกิน28โวลต์เนี่ยที่แน่ๆด้วยความรู้สึกด้วยความรู้ที่ผมมีแบตมันน่าจะอยู่ได้ทนได้นานถ้าเกิดไม่ดีเกรดหรือไม่เสียภายในเสียเองแต่คิดว่าน่าจะค่อนข้างน้อยเพราะว่า BMS มันควบคุมอยู่นะครับนี่ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับเป็นทริคหนึ่งที่ผมมีแล้วผมอยากจะแชร์ให้ฟังนะครับผมก็กดไปเรื่อยๆเพื่อดูแบตเตอรี่นะครับแบตตอนนี้แบตอยู่ที่ 26.8 นะครับพอเข้ามาอีกเซสชันหนึ่งโหลด 12% เนี่ยน้อยมากๆใช้งานโหลดอยู่ที่390 VA นะครับโหลดพวกเครื่องใช้ไฟในบ้านของผมดึงไฟไปที่ไม่เกิน300วัตต์เพราะว่าผมใช้กับทีวีกับคอมพิวเตอร์กับเราเตอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟอีกนิดหน่อยพวกพัดลมนะครับโหลดก็เท่านี้แหละไม่เคยเกิน500วัตต์ได้ซ้ำไปนะครับสบายๆเพราะว่าไม่อยากให้มันดึงสเปคสูงแบตเตอรี่ก็จะหมดเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ผมเอามาฝากในมุมนี้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมตั้งค่าไว้ได้นะทั้งหมดเลยทั้งการตั้งค่าวิธีปรับตั้งค่าต่างๆแล้วก็วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ผมมีตัวโมดูล Wi-Fi ผมก็เปิดดูผ่านมือถือได้ผมตั้งค่าไว้แล้วแนะนำคลิปไว้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นระบบ Wi-Fi โมดูลด้านข้างประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับอย่างตัวนี้เป็นไฟเข้าบ้านไฟออกนะครับสายเล็กๆได้เพราะว่ามันเป็น220โวลต์มันไม่ต้องการกระแสมากๆเท่าไหร่นะครับก็ใช้สายเล็กๆถ้าโวลต์ต่ำต้องใช้สายไฟใหญ่ท่อน้ำใหญ่แรงดันช้าแต่ถ้าเกิดแรงดันเร็ว220โวลต์ใช้สายเล็กๆก็เพียงพอกับกำลังวัตต์สูงแล้วอันนี้เป็นทริคอันนี้เป็นความรู้มาตรฐานนะคุณลองศึกษาดูก็ได้อย่างของผมเนี่ยไฟตรงนี้ออกมาไฟเข้าบ้าน220โวลต์นะครับก็เข้ามาตรงนี้สังเกตดูเข้ามาตรงน่าจะตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เข้ามาตรงนี้ผมมีแยกไปชั้น2แล้วก็ตรงนี้เป็นชั้น1นะครับอันนี้เป็นไฟหลักนะผมรีวิวไปหมดแล้วเช่นเดียวกันตัวนี้ปิดไฟก็จะปิดไฟทั้งชั้น2ทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นไฟ220โวลต์นะตัวนี้ก็เป็นไฟชั้น1ทั้งหมดเลยมีการวัดกำลังวัตต์ไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็ลองกลับไปดูคลิปที่ผมทำไว้ให้ก็ได้นี่เป็นคอนเซปต์นะไฟ220โวลต์ที่ออกมาจากตัวโซลาร์ชาร์เจอร์ Power MR ผมก็พ่วงกันไว้นี่220โวลต์ไปตรงนี้แล้วก็จ่าย220โวลต์ไปชั้น2จ่าย220โวลต์ไปชั้น1นะครับตัวนี้เป็นชั้น1ตัวนี้เป็นชั้น2นะครับข้างในนะโดยรวมแล้วก็คือไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามานี่นะครับแล้วก็แบตเตอรี่เข้ามานี่เครื่อง Power MR ตัวนี้แปลงไฟทั้งชาร์จแล้วก็ทั้งแปลงเข้าบ้านนะครับไฟเข้าบ้านออกตรงนี้แล้วก็ไปเข้าเบรกเกอร์ก็จ่ายไปเข้าบ้าน2ชุดตรงนี้ผมก็ดึงไปใช้ต่อด้านล่างนะครับนี่เลยไล่อีกทีตัวนี้เป็นไฟชั้น2 220โวลต์ตัวนี้เป็นไฟชั้น1 220โวลต์แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ถ้าปิดตรงนี้ก็ไฟจะไม่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้เป็นไฟจากแบตเตอรี่ถ้าปิดตรงนี้เขาจะตัดไฟแบตเตอรี่ออกนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งพอมาดูตรงนี้การเชื่อมต่อแบตเตอรี่นะครับผมมีระบบที่สลับซับซ้อนไม่แน่ใจว่าบางทีหลายท่านที่ยังไม่เคยดูคลิปของทางผมเนี่ยก็อาจจะดูงงแล้วก็ตามไม่ทันผมอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับแบตเตอรี่ชุดนี้จะเป็นแบตเตอรี่24โวลต์120แอมป์นะครับโดยที่ตรงนี้จะพ่วงกันกับข้างๆตัวนี้เป็นแบตเตอรี่24โวลต์100แอมป์ทั้งหมดขนานกันออกมาก็ประมาณ220แอมป์นะครับนี่นะ220แอมป์24โวลต์นะครับแล้วก็ตรงนี้โอเคตัวนี้เป็น BMS มีการเชื่อมต่อนะครับทั้งหมดก็เป็นอยู่ที่การเชื่อมต่อประกอบแบตเตอรี่นี่แหละนะครับแล้วจุดหนึ่งที่ผมต่างจากที่อื่นๆจากที่เขาให้บริการทั่วไปก็คือผมทำเองผมเอาระบบควบคุมมาตรงนี้จะเป็นเอาโวลต์ของแบตเตอรี่มานะครับเพื่อที่จะให้ระบบควบคุมตรงนี้มันตัดต่อนะครับถ้าเกิดเป็นโวลต์ของแบตเตอรี่ลดลงต่ำกว่า 25.2 โวลต์หมายถึงแบตเตอรี่ของระบบโซลาร์เซลล์มันลดลงเยอะมากควรจะมีการสลับไฟออกนะครับสลับไฟออกเพื่อที่จะให้ไฟที่ต่อเข้าบ้านดึงไฟตรงจากไฟของหลวงผมแยกกันนะผมไม่ได้เอาระบบไฟโซลาร์เซลล์ไปผสมรวมกับไฟหลวงนะครับก็คือเดินขนานกันเลยคนละปลั๊กนะครับมาดูตรงนี้ของผมเนี่ยจะมีไฟจากโซลาร์เซลล์ชุดหนึ่งแล้วก็ไฟหลวงอีกชุดหนึ่งนะครับ
อย่างตรงนี้คือไฟหลวงตรงนี้คือไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับไฟจากโซลาร์เซลล์ตรงนี้ก็จะดึงไปใช้อีกจุดหนึ่งอันนี้เป็นคอนเซปต์อันนี้อาจจะดูทำให้งงนะอาจจะมองภาพผ่านๆก็ได้นะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเป็นไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์ผมก็อยากเสียบไปใช้อะไรก็เสียบไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เอาไปใช้ที่อื่นต่อนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นไฟข้างล่างที่ไปชั้น1ผมก็ดึงจากตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้โดยชั้น1ก็จะมีผ่านตัวนี้อีกทีตัวกรองโวลต์นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่สเตเบิลไม่เสถียรหรือมีการสลับด้วยไฟตัวนี้สลับทางไฟตัวเนี้ยสามารถรับได้อยู่ที่ 0.6 วินาทีนะครับปุ๊บปั๊บอันเนี้ยถือว่าทำให้ไฟไม่สะดุดนะครับตัวนี้ก็เป็นไอเดียอย่างหนึ่งที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ตัวนี้เป็น stabilizer นะครับโดยที่ตัวนี้จะเป็นตัวสลับถ้าเกิดโวลต์ของตัวนี้นะครับต่ำกว่า 25.2 เขาจะสั่งให้ตัวนี้สลับทิศทางไฟบ้านก็จะวิ่งมาจ่ายให้กับตัวนี้สลับกันเพื่อเอาไฟที่เป็นไฟหลวงไปยังชั้น1ประมาณนี้นะครับลองนึกตามนะถ้าเกิดแบตเตอรี่ลดลงต่ำกว่า 25.2 โวลต์ให้เอาไฟหลวงเข้าไปจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านแทนจากเดิมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่ดึงไฟจากโซลาร์เซลล์ก็สลับไปดึงไฟจากไฟบ้านแทนระบบไฟของโซลาร์เซลล์ก็จะถูกตัดไม่ถูกใช้นะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์นะผมไม่แน่ใจว่าจะฟังทันหรือจะงงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับหลายๆอย่างทำเพื่อให้มันสมูทผมก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละจนฝุ่นจับไม่ได้มาปัดฝุ่นเลยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับนี่เป็นไอเดียของผมที่ผมพยายามที่จะรวบรวมแล้วก็ประกอบให้เห็นอย่างเช่นชุดนี้เป็นตัว UPS สำหรับชั้น2ผมก็มีแบตเตอรี่ถ้าเกิดว่าไฟของตึกไม่มาแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์จากแบตเตอรี่หมดตัวเนี้ยเขาจะมีแบตเตอรี่สำรองไปยังไฟชั้น2เป็นรอบสุดท้ายจากแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแค่ UPS ที่ไม่มีแบตด้านในผมก็ต่อแบตเตอรี่ที่ประกอบเองที่เป็นลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้30 แอมป์มาใส่นะครับถือว่ายาวๆเลยไฟชั้น2ก็ใช้งานได้เรื่อยๆนะครับเป็นพวกไฟส่องสว่างพวกเราเตอร์พวกตัวขยาย Wi-Fi แล้วก็อื่นๆอีกเล็กน้อยนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แยกชั้นกันนะครับชั้น2มีที่เป็นตัว UPS แล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งแวบๆเมื่อสักครู่นะครับสังเกตตัวนี้ที่ผมพ่วงแบตเตอรี่นี่นะสีแดง2ฝั่งทางด้านขวาเป็นการพ่วงแบตเตอรี่120 แอมป์กับ100 แอมป์พ่วงกันฝั่งนี้นี่นะครับแล้วก็ขั้วลบก็พ่วงกันตรงนี้ฝั่งนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นะนี่นะตรงนี้มาจากทางด้านขวาส่วนนิ้วก้อยมาจากตัวนี้ข้างล่าง120 แอมป์รวมกันเป็น220 แอมป์นะครับแต่จะมีอีกขาหนึ่งที่เป็นแดงฝั่งนี้นี่ผมไม่มีสายไฟจริงๆควรจะเป็นเส้นสีดำแหละเดี๋ยวก็ตัวนี้มาจาก switching power supply นะครับเพื่อที่จะมาขนานกันกับตัวแบตเตอรี่120 แอมป์ชุดเนี่ย2ตัวขนานกันแล้วขนานกับ switching อีกทีหนึ่งนะครับถามว่าทำไมผมต้องการให้เกิดคอนเซปต์ที่ว่าขนานเป็นขนานตัวไฟบ้านมาไฟบ้านจะถูกแปลงเป็นไฟออกเป็น DC โดย switching power supply ตัวนี้นะครับเสียบไฟบ้านมาแล้วก็ไฟออกสังเกตดูเส้นสีแดงใหญ่ๆเมื่อสักครู่นะครับออกจาก switching ตัวนี้จะออกที่โดยประมาณ 25.2 โวลต์เป็นกำลังวัตต์ก็อยู่ที่ประมาณ600 วัตต์ที่สามารถดึงไปได้นะครับ600 วัตต์หาร24กระแสก็เยอะพอสมควรเพื่อที่จะไปเติมกรณีที่แบตเตอรี่พวกเนี้ยโวลต์ต่ำลงต่ำกว่า 25.2 นะครับตัวนี้ก็ดึงไฟหมดแล้วตัวนี้ก็ดึงไฟหมดแล้วประจุลดต่ำลงไม่สามารถจ่ายไฟได้แล้วก็ไฟจะถูกดึงมามันเหมือนท่อเติมน้ำครับถ้าเป็นถังน้ำก็จะไหลต่อยังมีมาอีกจากตัว switching power supply มาแทนแบตเตอรี่พวกนี้
มันเหมือนกับแบตเตอรี่3ก้อนก้อนที่1ก้อนที่2และก้อนที่3มาจาก switching power supply ไฟจาก switching ก็จะเข้ามาเติมแทนตัวนี้เปรียบเสมือนว่าแบตไม่หมดสักทีนะครับไฟจะมาที่ประมาณนะครับ 25.1 โวลต์มาเรื่อยๆมันก็เติมให้กับตัวที่เป็น power MR ได้ solar charger ก็มีไฟจากแบตตลอดเวลาเหมือนไฟแบตเตอรี่แบตไม่หมดนะครับประมาณนี้นะครับแบตเตอรี่ยาวๆเลยนี่ก็เป็นคอนเซปต์หนึ่งที่เอาไว้ขนานนะครับเป็น power coupling นะ power coupling ก็คือการรวมไฟ3แหล่งเข้าด้วยกันโดยที่แหล่งสุดท้ายที่โวลต์ต่ำสุดก็คือ 25.1 โดยประมาณมาจากไฟบ้านนั่นเองนะครับผมก็เสียบไฟบ้านไว้นู่นตัวที่ทางซ้ายนะครับที่มีตัววัดไฟด้วยเป็นทูย่าตัวนี้ดึงไฟมาให้ switching power supply 220 โวลต์นะก็เหมือนเสียบปลั๊ก switching power supply เอาไว้นะครับแล้วก็แปลงเพื่อขนานกับแบตอันนี้ก็ครบแล้วผมไม่แน่ใจว่าตกหล่นตรงไหนหรือเปล่านี่คืออยากจะแชร์นะครับผมทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ2ปีที่แล้วโดยประมาณตอนนี้ก็ใกล้เกือบ2ปีแล้วนะตั้งแต่กรกฎาคมปี24นะครับ2526ตอนนี้ก็ที่ผมทำคลิปอยู่อัดวิดีโอนี้ก็อยู่ที่ประมาณ1ปีกับ10เดือนนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นี่คือท่านใดที่กำลังมองว่าอยากทำโซลาร์เซลล์เองก็ค่อยๆเริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็เอาแนวคิดเรื่องของการทำโซลาร์เซลล์ให้กำลังไฟสูงแต่ใช้จริงๆต่ำนะครับเหมือนเวลาที่เราซื้อรถยนต์กรณีที่ต้องซื้อมาขนของซื้อแรงๆไว้ก่อนแต่ว่าขนของน้ำหนักครึ่งนึงรถก็จะอยู่ได้นานนะครับเป็นการใช้งานสเปคที่ไม่เต็มร้อยหรือไม่ก็อย่างเช่นซื้อเครื่องปั่นน้ำผลไม้แรงๆดีๆสเปคดีแต่ว่าคุณปั่นแค่กำลังไฟแค่ครึ่งเดียวปั่นในบ้านแบบนี้ใช้ได้ทนแน่นอนนะครับผมก็ใช้คอนเซปต์นี้อย่างเช่นกรณีที่จะซื้อแอร์ BTU มาเยอะๆเกินกำลังที่จำเป็นนะครับอาจจะแพงหน่อยแต่เวลามาใช้งานจริงๆเนี่ยคุณใช้แค่กำลังแค่ครึ่งเดียวหรือ 70% มันก็จะอยู่ทนอยู่นานเหมือนกรณีที่ผมใช้แบตเนี่ยแหละผมไม่เคยใช้แบตเกิน28โวลต์เลยแบตผมก็อยู่เนียนๆนะครับนิ่งๆเลยสบายๆไม่มีบวมไม่มีงอแงนะครับอันนี้คือเป็นคอนเซปต์ไอเดียแต่มันก็จะต้องแลกมากับการลงทุนด้วยราคาแพงนะของผมเนี่ยก็พยายามที่จะให้เห็นภาพตรงนี้ด้านหลังก็จะมี BMS นะครับที่แปะอยู่แบบนี้สายไฟก็จะดูรีวิวอย่างนิดนึงบ้านๆมากๆนะครับอย่างเช่นของผมก็จะมีดึงไฟมาที่ชั้น3ด้วยจริงๆพ่วงมาจากชั้น2นะมาใช้งานตัวนี้เป็นชุดจากแผงโซลาร์เซลล์หมดเลยนะครับอันนี้เป็นไฟจากโซลาร์เซลล์ที่เอามาให้กับตัวสวิตช์ฮับตัวนี้นะครับแล้วก็เอามาเปิดไฟเอามาเปิดพัดลมแล้วก็เอามาให้กล้องนะครับเนี่ยพัดลมก็จะมีอยู่2ตัวเพื่อที่จะระบายอากาศกรณีมันร้อนแต่มันก็ไม่ค่อยร้อนหรอกครับแล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องเอาไว้เช็คสถานะนะครับ1ตัว2ตัว3ตัวกล้องเอาไว้ดูจริงๆมีอีกตัวหนึ่งที่เพดานนะครับผมไม่แน่ใจว่าตกหล่นตรงไหนไหมอย่างเช่นตรงเนี้ยโวลต์โชว์อยู่ที่ 26.4 เพื่อที่จะผมส่องกล้องมาแล้วเห็นว่าโวลต์มันยังเยอะอยู่นะครับมันยังไม่ตัดแน่ๆเผื่อไว้เช็คแล้วก็ตรงนี้โวลต์อยู่ที่ 26.7 ต่างกันเล็กน้อยก็เผื่อเอานะครับเพื่อให้ระบบมันทำงานได้สมบูรณ์แบบเผื่อนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคนิ่งๆเลยมีครบครับระบบโซลาร์เซลล์เริ่มต้นด้วยแบตเตอรี่นะครับแผงโซลาร์เซลล์สายไฟแล้วก็โซลาร์ชาร์จเจอร์นะครับส่วนเติมเต็มก็มีระบบพวกเบรกเกอร์ตู้เล็กๆนะครับตู้เล็กๆแล้วก็มีตัวที่เป็นเน็ตเวิร์กเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ให้เราดูได้ง่ายๆมือถือเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์รวมสายสังเกตดูผมใช้สายใหญ่เกินสเปคด้วยซ้ำแบตเตอรี่ผมใช้สายใหญ่มากเนี่ยครับตัวนี้น่าจะขนาด16สแควร์มิลลิเมตรนะเนี่ยครับ16สแควร์มิลลิเมตรแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น16หมดเลยนะครับส่วนสายที่มาจากสวิตชิ่งโพสต์พายด้านล่างตรงนี้จะเป็น10สแควร์มิลลิเมตรนะครับเล็กลงมาหน่อยจริงๆใช้สาย16หมดก็ได้นะเอาใหญ่ไว้ก่อนแต่มันก็จะแพงนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ผมอยากเอามาบอกเอามาเป็นแนวคิดสำหรับคนที่อยากติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ใช้เองเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนทำเลยนะครับหาความรู้แล้วก็ทำได้เลยค่อยๆขยายแบตเตอรี่ผมก็นึกว่าตรงนี้จะโอเคพอแล้ว
แต่ด้วยความอยากให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้แบตบวมผมก็ซื้อมาเพิ่มทางขวามือเนี่ยครับ power MR ตัวนี้ก็ประมาณถ้าจะไม่ผิดอยู่ที่ 8,000 บาทถึง 9,000 บาทนะครับก็สั่งมาใกล้ๆกันนะครับฝุ่นเยอะมากสังเกตดูฝุ่นเนี่ยครับผมไม่เคยปัดมาน่าจะปีหนึ่งละคอยมอนิเตอร์เฉยๆนะครับนี่เขาก็อยู่นิ่งๆของเขานะโดยแนวคิดก็คือเราทำให้สเปคมันถูกใช้งานแค่ประมาณ 70% ไม่เกินนี้นะ 60% ก็ได้เขาก็จะอยู่ได้นานแบตไม่บวมไม่เกิดความร้อนน้อยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้สเปคสูงๆเนี่ยบางทีมันระบายความร้อนได้ทันมันออกแบบมาเผื่อสเปคอยู่แล้วนะครับแต่พอมาใช้งานจริงๆมันใช้แค่ประมาณ 40-70% มันก็ไม่ร้อนมันก็อยู่ได้ทนได้นานนะครับสุดท้ายนี้ท่านใดที่มีคำถามต้องการข้อมูลอะไรหรือสงสัยก็สามารถที่จะพิมพ์เอาไว้ได้เลยผมจะมาตอบเรื่อยๆนะครับก็ใช้งานได้ดีนะโดยรวมนิ่งๆผมก็แทบไม่ทำอะไรเลยนะครับรอดูว่าเขาจะแบตบวมมีอาการหรือส่งผลอะไรเมื่อไหร่ผ่านมาก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติถือว่าการออกแบบของตัวเองได้ผลดีนะครับแล้วก็ดูปลอดภัยดีถึงแม้ว่าจะเป็นการออกแบบที่ดูบ้านๆแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันทำงานได้จริงนะครับท่านใดที่จะทำเองเผื่อสเปคไว้หน่อยก็จะดูปลอดภัยดีหรือถ้าไม่อยากทำเองก็จ้างเขาแต่ว่าพอเรามีความรู้เนี่ยเราก็สามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็เช็คสิ่งที่เขาทำให้นะครับไม่ใช่ว่าให้เขาทำให้เราอย่างเดียวโดยที่มีความรู้บางทีมันจะร้อนจะไหม้เขาใช้สายไฟเล็กดูไม่ปลอดภัยอันนี้เราก็ต้องดูด้วยนะว่าเขาใช้วัสดุเป็นยังไงสายไฟใหญ่พอไหมสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของระบบโซลาร์เซลล์ก็คือความร้อนใช้ไปสักพัก6เดือนเกิดความไม่เหมาะสมความร้อนขึ้นรู้ไหมว่าบางทีมันอาจจะรอระเบิดรอไหม้รอละลายอยู่แล้วนะครับอย่างที่เห็นในข่าวนะก็เอามาให้ชมประมาณนี้เอาของตัวเองนะตัวเองก็ทำเองแบบนี้แหละช่องไอทีประจำบ้านลุยเองนะครับหลายๆอย่างนะก็ถ้าเกิดท่านใดอยากได้ข้อมูลอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์เอาไว้เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับหรือต้องการความรู้หรือต้องการดูอุปกรณ์ไหนผมคิดว่าผมทำไว้ให้เรื่อยๆนะครับสามารถเข้าในช่อง YouTube แล้วก็กดเข้าไปค้นหาพิมพ์ได้เลยหรือพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับพิมพ์ว่าอุปกรณ์ที่คุณต้องการหามีปัญหาอะไรไหมหรือเรื่องอะไรแล้วก็ตามด้วยไอทีประจำบ้านนะครับเดี๋ยวก็จะมีโผล่มาให้ใน YouTube เองนะครับคราวนี้ก็เอามาให้ชมผมมีแผงที่ไม่ได้ติดตั้งด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ยังรอการติดตั้งแล้วก็รอประดิษฐ์อยู่นะครับติดตามไอทีประจำบ้านได้เลยเดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆเรื่อง DIY มาแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ